วันนี้จะมาพาทำแพนเค้กโมร็อกโกกันนะคะหรือชื่อที่เรียกว่าบาเคลียค่ะส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งเซโมลิน่าแล้วก็แป้งเค้กตัวนี้แป้งเค้กค่ะแป้งเซโมลิน่านะคะหาซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะจะมีแล้วตัวนี้จะเป็นยีสต์ผงค่ะน้ำตาลนะคะเกลือค่ะแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ให้ใช้เครื่องปั่นถ้าใครมีที่ปั่นแบบมือถือแบบของเอก็ใช้แบบของเอได้ค่ะแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆค่ะปั่นไปจนประมาณ3 นาทีนะคะปั่นจนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ผงฟูค่ะแล้วก็ปั่นต่ออีกประมาณ1 นาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เราปั่นเสร็จไว้เราก็จะทำการพักแป้งค่ะพักไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะจนให้เขาขึ้นเป็นฟองฟูๆผ่านมา1 ชั่วโมงนะคะเขาก็จะประมาณนี้ค่ะถ้ารู้สึกว่าข้นให้ผสมน้ำเพิ่มได้นะคะไม่เป็นไรเราจะคนผสมให้เขาเข้ากันแล้วเราก็จะนำมาเทลงบนกระทะถ้าเราอยากได้ไซส์ใหญ่เราก็ใช้กระทะไซส์ใหญ่นะคะอันนี้พอดีที่นี่เขาจะมีกระทะสำหรับทำขนมนี้โดยเฉพาะจะไซส์เล็กๆประมาณนี้ค่ะแผ่นแต่บางร้านที่เขาทำขายเขาก็จะทำขายแผ่นใหญ่ๆเราจะไม่พลิกด้านนะคะเราจะปล่อยวางไว้ไฟอย่าแรงมากค่ะใช้ไฟอ่อนแล้วเขาก็จะเป็นปุดเป็นฟองอย่างนี้นะคะเขาจะสุกเองเลยไม่ต้องไปพลิกด้านตัวนี้ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะสามารถเก็บใส่ในตู้เย็นได้เป็น1 อาทิตย์นะคะแล้วเวลาถ้าเราจะกินเราก็ออกมาอุ่นไมโครเวฟหรือก็อุ่นบนกระทะก็ได้ค่ะให้เขาอุ่นๆนิดนึงแล้วก็ราดน้ำผึ้งหรือทาแยมนะคะอันนี้ก็คือตอนที่เขาเริ่มสุกค่ะพอเขาเริ่มสุกฟองขาวๆก็จะหายไปนะคะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ก็คือสุกแล้วนะคะถ้าเห็นแบบนี้สุกแล้วค่ะสีขาวๆหายไปหมดก็คือสุกแล้วเวลาเทนะคะห้ามเทสีด้านหลังก็จะประมาณนี้หรือสีอ่อนกว่านี้ก็ได้นะคะไฟอย่าแรงนะเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนแล้วก็ความหนาของแผ่นนะคะอย่าหนามากนะคะต้องเทบางๆถ้ารู้สึกว่าหนาแผ่นแรกแล้วแผ่นที่2ให้เทบางๆค่ะความบางของเขาก็จะประมาณนี้นะคะจะบางๆจะไม่ได้หนาอย่างแพนเค้กเนี่ยค่ะจะบางประมาณนี้พอทำเสร็จแล้วพอหายร้อนก็ห่อผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะหรือเอาใส่กล่องปิดไว้พลาสติกห่อไว้ก็ได้ค่ะไม่ให้โดนอากาศเขาจะได้ไม่แห้งพอดีอันนี้ทำไว้เมื่อคืนใช่ไหมคะตื่นเช้ามาก็จะมาทำเป็นอาหารเช้าก็จะนำไปอุ่นบนกระทะให้เขาร้อนแล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับแยมหรือน้ำผึ้งก็ได้ค่ะราดน้ำผึ้งแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับชาหรือกาแฟตอนเช้านะคะอันนี้ก็นำน้ำผึ้งมาราดเมนูแรกของวันถือศีลค่ะ1 เมนูใน1 วันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ